ไหนใครเคยโดนและเพื่อนนะครับ หยุดคิดแบบนี้หยุดคิดเลยรู้สึกดีตรงที่เป็นแค่เพื่อนกันหยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้นจะหาจะละเมอแต่ต้องคืนวันหากเป็นเพื่อนควรจะเป็นของฉันไม่ได้เรื่องที่ไม่สำคัญแล้วจะมาทำให้ที่เป็นแบบนี้นั้นมันแปลว่าไงฉันยังสับสนและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเป็นแบบไหนได้แต่รู้ตัวเองเธอในใจภาพวันนั้นเรื่องว่าพี่ที่ก่อนมาเป็นอย่างนี้นะเพราะเราบอกมาเริ่มที่ในใจหาทางมาเพื่อต้องเราไปในฉันต้องมาใครก็เป็นเธอที่ฉันรอใจเธสุดยอดมากครับทุกคนท่านต่อไปผมอยากเห็นน้ำลานร่วมใจทุกคนโดดพร้อมกันนะได้ตามไป
สุดยอดครับทุกคน